สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแรกของการสอนเล่นเกม Star Wars นะครับอยู่กับผมนายหอยทากหรือ Snailbot นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนถึงเบสิกคอนโทรลต่างๆของเกมนี้นะครับรวมไปถึงการเคลื่อนไหวต่างๆด้วยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเราเล่นเกมเนี่ยแล้วเรายิงใครไม่โดนเลยหรือว่าเราหลบอะไรไม่ได้เลยนะครับมาดีวิดีโอนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับแต่บางคนอาจจะถาม Star Wars คือเกมอะไรครับพี่ Star Wars คือเกม 2v2 3D Arena Fighter นะครับคิดเอาง่ายๆมันจะคล้ายคลึงกับพวก Dragon Ball Budokai หรือว่านาโซนินจาสตอร์มนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะเล่นช้ากว่าแล้วก็มีการบริหารนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับทำให้สปีดเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเท่าพวก Dragon Ball Naruto อะไรที่เทเลพอร์ตกันไปชกหลังกันรัวๆแต่ถ้าเกิดให้ผมเทียบตรงกันแล้วเนี่ยคงจะกล่าวถึงเกมอื่นไปไม่ได้นอกจากซีรีส์ของ Gundam vs นะครับโดยตัวเกมเนี่ยพูดตามตรงเลยแทบจะดึงทุกอย่างของ Gundam vs มาใช้หมดเลยดังนั้นถ้าเกิดคุณเคยเล่น Gundam vs มาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ vs ตั้งแต่ภาคสมัยก่อนนะครับในตู้อาร์เคดที่พอร์ตไปยัง PS2 เช่น Star หรือว่าพวก UC นะครับหรือกระทั่งภาค PSP นะครับเช่น Gundam vs Gundam หรือภาค Next Plus ไปจนถึงภาค PS3 นะครับอูบูทแล้วก็ถึงภาค MB On แล้วก็อื่นๆอีกมากมายถ้าเกิดคุณเคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเนี่ยเกมนี้เหมาะสำหรับคุณเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยไม่ต้องตกใจไปวันนี้ผมจะสอนคุณเล่นเองมาเริ่มกันเลยครับสำหรับการควบคุมเกมนี้เนี่ยคุณสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดคอนโทรลเลอร์หรือแม้กระทั่งอาร์เคดสติ๊กเลยโดยการควบคุมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะใช้ไม่เหมือนกันถ้าเกิดคุณใช้อาร์เคดสติ๊กเนี่ยคุณอาจจะต้องตั้งเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงไปนะครับไม่ว่าคุณจะใช้อะไรเดี๋ยวผมจะมีปุ่มขึ้นมาให้ดูบนจอเวลาผมบอกว่าผมต้องกดท่าอะไรนะครับสำหรับอาร์เคดสติ๊กเนี่ยคุณอาจจะตั้งให้คล้ายคลึงกันก็ได้มันจะได้วางนิ้วสะดวกหน่อยเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยเกมนี้เนี่ยในเวลาใดเวลาหนึ่งคุณสามารถทำได้เพียงแค่1 ใน 9แอคชั่นนี้เท่านั้นนะครับโดยแอคชั่นต่างๆทั้งหมดนี้นี่จะเป็นไปดังนี้ครับนั่นคือการยิงปกติการฟันปกติการบูสต์ขึ้นโดยตรงนะครับหรือเรียกว่ากระโดดนั่นเองการแดชการสเต็ปยิงพิเศษฟันพิเศษกาดและเบิร์สนะครับเรียกได้ว่าไม่ซับซ้อนมากนะครับแต่ไปที่เกมอื่นที่มีปุ่มและท่ามากมายให้จำกัน แต่ว่าความซับซ้อนของเกมนี้จะมาจากการขึ้นที่ของทั้งเราและศัตรูและหาจังหวะการโจมตีในระหว่างที่สองฝั่งเนี่ยพยายามหลบไปหลบมาแล้วก็โจมตีสวนกันไปสวนกันมานะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูแอคชั่นที่สำคัญมากๆที่สุดของเกมนี้นะครับนั่นก็คือการแดชนั่นเองโดยเราจะมาเริ่มที่ปุ่มนี้กันก่อนครับนั่นคือปุ่มกระโดดถ้าเกิดคุณกดทีเดียวจะเป็นการขึ้นตรงๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณกด2 ทีจะเป็นการแดชที่อธิบายไว้ตอนต้นนะครับแล้วปุ่มนี้มันสำคัญยังไงครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลองดูการเคลื่อนที่นะครับเราจะเคลื่อนที่ไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่เลยตัวละครเราจะทำการเดินนะครับไม่ใช่วิ่งครับเดินแต่ถ้าเกิดเราแดชเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากแต่สังเกตว่าทุกครั้งที่เราแดชเนี่ยมันจะกินเกจบูสเตอร์ข้างล่างของเรานะครับเกจเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราสามารถทำการบินบนฟ้าได้นานขนาดไหนนะไม่ว่าเราจะบินขึ้นหรือจะบินซ้ายขวาก็จะกินไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อเกณฑ์หมดปุ๊บเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ตัวเราก็จะโดนบังคับลงพื้นซึ่งยิ่งเราใช้บูสเตอร์เยอะเท่าไหร่นะครับเวลาในการรีคอเวอร์ของเราก็จะใช้นานขึ้นเท่านั้นตามนี้นะครับยิ่งเราใช้บูสต์เยอะเท่าไหร่เนี่ยเวลาเราลงพื้นครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีดีเลย์ก่อนที่เราจะใช้ท่าอื่นๆได้นานขึ้นนะครับยิ่งใช้เยอะดีเลย์ก็ยิ่งนานถึงแม้จะเป็นแค่เวลาแค่เสี้ยววิก็ตามนะครับแต่ในเวลาเสี้ยววินั้นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นตัวตัดสินความเป็นความตายเลยก็ได้การแดชเนี่ยนอกจากใช้ในการเคลื่อนที่ไปมาช่วยในการหลบท่าต่างๆได้รวมไปถึงใช้ในการยกเลิกแอนิเมชันท่าโจมตีต่างๆของเราเองได้ด้วยนะครับไปที่อย่างแรกกันก่อน
ในการหลบเนี่ยจากดูเกมเพลย์ตัวอย่างที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าทั้งเราและศัตรูเนี่ยแดดกันไม่หยุดเลยนะครับแดดหลบกันไปหลบกันมานะครับระหว่างยิงก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่แดดเนี่ยเราก็จะไม่น่าจะหลบอะไรอันนี้ได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งของการแดดนั่นคือการยกเลิกแอนิเมชันท่าต่างๆนะครับเกิดสมมติคุณใช้ท่ายิงพิเศษของเบต้าแล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดสมมติผมยิงนัดแรกไม่โดนเนี่ยผมกลัวว่านัดที่2เกิดผมปล่อยแอนิเมชันรันออกไปเนี่ยผมจะโดนยิงสูงคุณสามารถแดดออกได้นะครับทั้งนั้นนี่ยังใช้ท่าเลยเช่นสมมติยิงแค่2 นัดก็แดดออกเลยใช้ในการแดดเนี่ยยกเลิกท่าต่างๆได้รวมถึงท่าฟันด้วยสมมติว่าคุณฟันไม่ถึงแน่เลยก็รีบแดดออกก่อนหรือคุณแดดอยู่กำลังจะโดนยิงแล้วคุณก็แดดต่ออีกรอบหนึ่งใช้แดดในการ cancel แดดได้นะครับเพราะฉะนั้นปุ่มแดดเนี่ยสำคัญมากๆในเกมแต่ช้าก่อนปุ่มแดดไม่ใช่ปุ่มเดียวที่คุณใช้ในการเคลื่อนที่หรือการหลบหลีกนะครับยังมีอีกอันนึงครับนั่นคือการ step หรือ dodge นั่นเองคุณสามารถทำได้เป็นตัว arcade stick หรือ controller เนี่ยโดยการดันทิศทางใดทิศทาง2 ทีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้คีย์บอร์ดนะครับคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันด้วยการกดทิศทางพร้อมกดชิปนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเหมือนกันเลยแล้วว่าแต่ dash กับ step ทำงานต่างกันยังไงครับการแดชเนี่ยให้คิดซะว่ามันเป็นการบูสเตอร์ของตัวละครเราในการพุ่งไปข้างหน้านะครับเห็นว่าเวลาแดชเนี่ยคุณสามารถแดชไปทางไหนก็ได้นะครับ360 องศาเลยแต่การสเต็ปเนี่ยมันจะสเต็ปได้เพียงแค่4 ทิศทางเท่านั้นคือซ้ายขวาหน้าหลังไม่สามารถพยายามสเต็ปเฉียงได้คุณทำไม่ได้นะครับการสเต็ปเนี่ยมันจะช่วยเรื่องให้เราหลบหลีกมากกว่าการเคลื่อนที่คือการแดชเนี่ยมันหลบหลีกได้ก็จริงแต่ว่าการคำนวณของเกมนี้เนี่ยทุกอย่างที่โจมตีใส่เรามันมีสิ่งเรียกว่าการโฮมมิ่งครับกระสุนทุกนัดมิสไซล์ทุกอันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการโฮมมิ่งใส่ตัวเราถ้าเกิดคุณสังเกตในแมปบางทีคุณอาจจะเห็นศัตรูเนี่ยยิงมาตั้งไกลแล้วแต่กระสุนมันค่อยๆเลี้ยวมาชนเราได้ดังนั้นที่เรากดแดดไปแล้วนั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้ตัด tracking ของโฮมมิ่งการสเต็ปเนี่ยให้คิดซะว่าคุณเป็นเครื่องบินรบที่ปล่อยพุหรือแฟร์ออกมารบกวนการ tracking ของการโจมตีเรานะทำให้การโจมตีเหล่านั้นไม่โดนเก็บจากตัวอย่างในคลิปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็คือแต่ศัตรูเขาโจมตีมาแล้วผมทำการสเต็ปเนี่ยกระสุนเนี่ยมันจะบินผ่านเราไปเลยไม่ตามเราแล้วนะครับอาการแดชเนี่ยที่บางทีถึงแม้เราแดชไปแล้วแต่กระสุนบางทีก็ยังพยายามเลี้ยวตามมาชนเราได้อยู่ดีแต่ว่าการสเต็ปนะครับไม่สามารถใช้ทดแทนการแดชได้นะครับเนื่องจากหลายสาเหตุเช่นการสเต็ปเนี่ยจะกินบูสต์เยอะกว่าการแดชเล็กน้อยนะครับแล้วก็การสเต็ปเนี่ยจะมีดีเลย์หลังตอนจบท่านะครับถ้าเกิดเราพยายามจะสเต็ปรัวๆนะครับเมื่อเราหยุดสเต็ปเนี่ยคุณสังเกตได้ว่าตัวละครเราจะมีดีเลย์ตอนหยุดสเต็ปเล็กน้อยแต่ยิ่งถ้าเราใช้ท่านี้กลางอากาศนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันมีแล้วเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงดีครับคุณจะสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าสเต็ปแดชครับนั่นคือสเต็ปแล้วแดชทันทีและการสเต็ปแดชอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องอะไรมันดีกว่าสเต็ปธรรมดาหรือแดชธรรมดายังไงมันเป็นการผสมผสานmovement option ทั้ง2 อย่างเข้าด้วยกันคุณได้การตัด tagging ของการสเต็ปแล้วคุณก็ cancel delay ตอนจบของการสเต็ปโดยการแดชออกแล้วคุณก็ได้ระยะทางจากการแดชด้วยเพียงแต่ว่าการที่คุณทำสเต็ปแดชอย่างเงี้ยมันจะกินบูสต์มากกว่าการแดชปกติหรือการสเต็ปปกติเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องตัดสินใจดีๆว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยคุณจะใช้อะไรคุณจะแดชอย่างเดียวไหมคุณจะสเต็ปรัวๆไหมหรือคุณจะสเต็ปแดชแล้วตามด้วยแดชหรืออะไรอย่างอื่นถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างนะครับการแดชปกติเนี่ยคุณอาจจะใช้ในระยะที่ค่อนข้างไกลจากศัตรูเพราะว่าถึงแม้ผมจะบอกว่าการสเต็ปเนี่ยมันหลบกระสุนได้ดีกว่าการแดชธรรมดาแต่ว่าการแดชธรรมดาก็ยังสามารถหลบการโจมตีได้อยู่นะครับถ้าเกิดวิธีกระสุนมันไม่สามารถหักตามเราได้แล้วเนี่ยการแดชเฉยๆก็สามารถใช้หลบกระสุนได้ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าการสเต็ปเนี่ยมันชัวร์กว่าว่าคุณจะหลบได้แน่ๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยู่ไกลจากศัตรูพอแล้วคุณคิดว่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยไม่น่าจะแม่นยำพอที่จะยิงโดนคุณได้คุณก็ใช้การแดชธรรมดาเพื่อประหยัดบูสต์ก็ได้แดชราบพื้นแล้วก็ลงพื้นบ่อยๆเพื่อทำการรีบูสต์ในช่วงเวลาที่มันจะสามารถทำให้เรารีโคเวอร์ได้เร็วขึ้นอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับหรือถ้าเกิดคุณอยู่ในระยะที่ค่อนข้างระยะกลางแล้วศัตรูเนี่ยโจมตีใส่คุณกระหน่ำมากคุณอาจจะต้องใช้การสเต็ปแดชช่วยในการหลบกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะการแดชธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะหลบได้ไม่ทั้งหมดแล้วการสเต็ปแดชเนี่ยมันยังช่วยเวลาที่คุณโดนศัตรู2 ตัวลุมโจมตีกันเพราะว่าบางทีเนี่ย
คุณไม่ได้มองว่าเขายิงมาจากด้านหลังแต่ว่าคุณสเต็ปแดชไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะช่วยหลบกระสุนบางอย่างที่คุณไม่ทันมองให้ได้อัตโนมัติเองก็เป็นข้อดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนการใช้สเต็ปเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องของการเพนเซิลท่าโจมตีระยะประชิดอะไรพวกนี้ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะขอเอาเรื่องพวกนี้เก็บเอาไว้ในคลิปหน้าละกันนะครับครับก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอสอนเล่น Star Wars วิดีโอแรกนะครับวันนี้เอาแต่เรื่อง Basic Movement ไปก่อนละกันสำหรับหัวข้ออื่นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนสนใจอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ไม่ว่าจะทาง YouTube หรือจะบอกผมใน Discord ในเพจ Facebook อะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ